ที่นี่คืออาณาจักรอันหยางดินแดนอันเร้นลับกว้างใหญ่ไพศาลภายในแผ่นดินจีนเป็นที่ตั้งของเมืองน้อยใหญ่มากมายผู้คนในแผ่นดินแห่งนี้ต่างก็เกิดมาพร้อมกับพลังธาตุที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นธาตุดินน้ำลมหรือไฟปะปนกันอยู่ในเมืองต่างๆแต่ละเมืองก็จะปกครองดูแลประชาชนของตนให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขสร้างสรรค์อารยธรรมที่งดงามด้วยพลังธาตุที่พวกเขามีและท่ามกลางแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้เองมีเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ในหุบเขาอันเขียวขจีเมืองแห่งนั้นมีชื่อว่าเมืองพันดาวปกครองโดยพระเจ้าหยวนเฟยผู้ทรงมีพลังธาตุน้ำอันแข็งแกร่งเปี่ยมไปด้วยความเมตตาและยึดมั่นในความยุติธรรมอย่างยิ่งแม้ว่าเขาจะเป็นกษัตริย์ที่ได้รับความรักจากประชาชนมากมายแต่พระเจ้าหยวนเฟยกลับเป็นกษัตริย์ผู้โดดเดี่ยวไร้ซึ่งคู่ครองข้างกายไร้นางสนมใช้ชีวิตเป็นกษัตริย์ผู้โดดเดี่ยวเช่นนี้มานานแสนนานเพราะเขาไม่เคยตกหลุมรักใครเลยกระทั่งค่ำคืนหนึ่งครับที่พระจันทร์ส่องแสงเต็มดวงพระเจ้าหยวนเฟยได้เดินออกจากพระราชวังเข้าไปยังสวนลับของตนเองเพื่อจ้องมองพระจันทร์ยามค่ำคืนอย่างสงบขณะที่เขากำลังมองดูแสงจันทร์ที่สะท้อนลงในหนองน้ำใสจู่ๆเนี่ยนะครับเขาก็ได้ยินเสียงร่ำไห้ของหญิงสาวผู้หนึ่งดังแว่วออกมาจากกลางสวนเสียงร้องไห้นั้นโศกเศร้าเกินกว่าที่พระเจ้าหยวนเฟยจะนิ่งเฉยได้เขารีบเดินตามเสียงนั้นไปเพื่อดูว่ามีใครต้องการความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่าแต่ในขณะที่เขากำลังเดินไปอยู่นั่นเองล่ะครับจากบรรยากาศอันอบอุ่นมันก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหมือนกับสวนหิมะและทันใดนั้นพระเจ้าหยวนเฟยก็ได้พบกับหญิงงามคนหนึ่งกำลังร้องไห้อยู่ในศาลากลางหนองน้ำซึ่งเธอผู้นี้ก็คือหยูเอ๋อนางฟ้าแห่งความหนาวเหน็บบนท้องฟ้าซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคืนแรกที่เธอจะต้องลงมาอยู่ในโลกมนุษย์เนื่องจากเธอได้ทำผิดกฎของสวรรค์ด้วยการช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งให้รอดพ้นจากความหนาวเย็นซึ่งมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของโลกมนุษย์นางหยูเอ๋อที่ไม่รู้จะไปที่ไหนเธอจึงแอบมานั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในศาลากลางน้ำในสวนลับของพระเจ้าหยวนเฟยและด้วยเหตุที่เธอเป็นนางฟ้าแห่งความเหน็บหนาวก็เลยทำให้รอบๆตัวเธอเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งไปหมดพระเจ้าหยวนเฟยเนี่ยรู้ทันทีนะครับว่าเธอคือชาวสวรรค์เพราะบนโลกมนุษย์ไม่มีพลังใดสามารถควบคุมความหนาวเย็นได้พระเจ้าหยวนเฟยเอ่ยปากทักทายและสอบถามเทพีหยูเอ๋อด้วยความสุภาพและความเคารพไม่แสดงความตกใจหรือกลัวพลังของเธอแม้หยูเอ๋อจะตกใจอยู่บ้างว่าทำไมมนุษย์ถึงมองเห็นเธอได้แต่ชั่วขณะเธอก็เข้าใจว่าสวรรค์ได้ลงโทษเธอแล้วทำให้เธอไม่อาจจะซ่อนตัวจากสายตามนุษย์ได้เหมือนเช่นเคยหยูเอ๋อจึงต้องพูดคุยกับมนุษย์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เธอละลายน้ำแข็งรอบตัวและเล่าเรื่องราวของตนเองให้พระเจ้าหยวนเฟยได้ฟังซึ่งพระราชาเนี่ยก็รับฟังอย่างตั้งใจและเห็นอกเห็นใจเธอพระเจ้าหยวนเฟยเนี่ยนะครับพูดคุยกับนางหยูเอ๋ออย่างอ่อนโยนตั้งแต่ที่พระจันทร์ลอยเด่นอยู่กลางฟ้าจนถึงรุ่งสางและนับจากนั้นมาล่ะครับทุกค่ำคืนพระเจ้าหยวนเฟยและเทพีหยูเอ๋อก็จะมาพบกันและพูดคุยกันอยู่ที่ศาลากลางน้ำแบบนี้ทุกๆวันความรู้สึกระหว่างทั้งสองก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากมิตรภาพกลายเป็นความรักแบบลึกซึ้งความรักของทั้งสองค่อยๆเบ่งบานขึ้นในทุกๆครั้งที่มาพบกันโดยที่ไม่มีใครในเมืองพันดาวรู้ถึงการมีอยู่ของเทพีหยูเอ๋อเลยจนกระทั่งหลายเดือนผ่านไปหยูเอ๋อก็เกิดตั้งท้องขึ้นมามันเป็นปาฏิหาริย์มากๆเลยนะครับและทำให้พระเจ้าหยวนเฟยเนี่ยมีความสุขอย่างมากเขาไม่อาจจะปล่อยให้หยูเอ๋อและลูกในท้องต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแบบนี้อีกต่อไปได้พระเจ้าหยวนเฟยจึงตัดสินใจที่จะให้หยูเอ๋อเปิดเผยตัวตนและอยู่ในสังคมมนุษย์อย่างเป็นทางการแต่เทพีหยูเอ๋อจำเป็นจะต้องปกปิดความหนาวเหน็บของตนเองเอาไว้ไม่ให้ใครล่วงรู้เด็ดขาดและก็จะต้องแกล้งทำเป็นว่าเธอเนี่ยไม่มีพลังวิเศษในตัวซึ่งหยูเอ๋อก็ยินดีที่จะทำตามทุกอย่างพ
พระเจ้าหยวนเฟยจัดการสร้างประวัติปลอมๆของเธอขึ้นมาโดยอ้างว่าหยูเอ๋อเนี่ยเป็นลูกสาวของผู้ปกครองเมืองอันห่างไกลที่ถูกโจรปล้นทำลายไปและเธอก็เป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวแต่คนก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับและเหล่าขุนนางบางคนเนี่ยก็ยังรังเกียจนางหยูเอ๋อด้วยเพราะนอกจากที่เธอจะไม่มีพลังธาตุแล้วเธอยังเป็นใครมาจากไหนก็ไม่ชัดเจนทำให้หยูเอ๋อเนี่ยต้องทนทุกข์อยู่กับการถูกจ้องมองด้วยสายตาแห่งการดูถูกและความไม่ไว้ใจอยู่ทุกวันแต่เธอก็ยังคงอดทนอยู่ได้ด้วยความรักต่อพระเจ้าหยวนเฟยและลูกในท้องจนกระทั่งถึงกำหนดคลอดนางหยูเอ๋อก็ได้ให้กำเนิดเด็กชายที่สมบูรณ์แข็งแรงเป็นเด็กชายที่เกิดมาพร้อมกับพลังธาตุน้ำอันแข็งแกร่งสามารถควบคุมน้ำได้เช่นเดียวกันกับพ่อของเขาทำให้ทั้งหยูเอ๋อและพระเจ้าหยวนเฟยเนี่ยโล่งใจอย่างมากทั้ง3เนี่ยมีความสุขที่สุดเลยนะครับพระเจ้าหยวนเฟยเลี้ยงดูลูกชายด้วยความรักและความภาคภูมิใจเพราะเขาคือทายาทที่จะปกครองเมืองพันดาวต่อไปในอนาคตแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปอีก10 ปีดวงดาวแห่งความเหน็บหนาวก็ได้ส่องแสงเรียกนางหยูเอ๋อให้กลับสวรรค์เพราะการลงโทษของเธอได้สิ้นสุดลงแล้วแต่ถึงอย่างนั้นหยูเอ๋อก็ยังไม่อยากจะกลับสู่วิมานของเธอเพราะหัวใจของเธออยู่กับลูกและสามีบนโลกมนุษย์แล้วหยูเอ๋อจึงตัดสินใจฝืนคำสั่งแห่งสวรรค์เลือกที่จะอยู่บนโลกมนุษย์ต่อไปแต่ทว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยนะครับมันกลับทำให้หยูเอ๋อเริ่มสูญเสียตัวตนและไม่อาจจะควบคุมพลังความเหน็บหนาวของตนเองได้แม้จิตสำนึกลึกๆของเธอจะพยายามกดพลังเอาไว้แต่ร่างกายมันก็ไม่เชื่อฟังพลังความเหน็บหนาวของหยูเอ๋อเริ่มปรากฏและรั่วไหลออกมาทำให้อากาศรอบตัวเธอหนาวจัดทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆเริ่มแข็งตัวหยูเอ๋อเนี่ยรู้ทันทีว่าเธอกลายเป็นตัวอันตรายต่อทุกคนแล้วเธอจึงรีบกลับไปเก็บตัวอยู่อย่างลับๆในสวนลับของพระราชาอีกครั้งเพื่อกักเก็บความเหน็บหนาวของเธอเอาไว้แค่ในสวนแห่งนั้นและเมื่อพระเจ้าหยวนเฟยรู้เรื่องเขาก็ไม่รู้นะครับว่าจะช่วยภรรยาได้ยังไงแต่เพื่อจะไม่ให้ใครได้รับอันตรายจากพลังของหยูเอ๋อพระเจ้าหยวนเฟยจึงจำเป็นจะต้องปกปิดเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้โดยการแพร่ข่าวออกไปว่าหยูเอ๋อได้เสียชีวิตไปแล้วจากโรคร้ายเขาจัดงานศพและงานอาลัยขึ้นมาเพื่อหลอกตาทุกคนแม้แต่ลูกชายวัย10 ขวบก็ต้องเชื่ออย่างสนิทใจว่าแม่ของเขาได้เสียชีวิตไปแล้วหยูเอ๋อซ่อนตัวอยู่ในสวนลับปลดปล่อยพลังความเหน็บหนาวออกมาจนต้นไม้ไม่อาจจะเติบโตได้ใบไม้ก็เริ่มเหี่ยวแห้งและร่วงหล่นหนองน้ำแข็งตัวจนปลาไม่อาจจะมีชีวิตอยู่ได้แต่เธอเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับยังคงฝืนอยู่บนโลกต่อไปเพื่อที่อย่างน้อยเธอจะได้มองดูคนรักและลูกของเธอเติบโตด้วยสายตาของเธอเองแต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปในแบบที่เธอคาดหวังครับทุกคนเพราะไม่นานนักพลังของหยูเอ๋อก็เริ่มเล็ดรอดออกไปและค่อยๆคืบคลานแพร่ขยายไปทั่วทั้งเมืองพันดาวอุณหภูมิในเมืองเริ่มลดลงพืชผลเริ่มเหี่ยวเฉาประชาชนก็เริ่มเจ็บป่วยจากความหนาวเย็นทุกอย่างในเมืองเริ่มกลายเป็นน้ำแข็งและหยูเอ๋อเนี่ยก็ไม่อาจจะควบคุมพลังของตนเองได้อีกต่อไปเธอเริ่มสูญเสียสติและเข้าสู่การจำศีลในก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ยักษ์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ในสวนลับของพระราชาโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเธอกำลังจะกลายเป็นปีศาจบนโลกมนุษย์เมื่อพระเจ้าหยวนเฟยเห็นเมืองที่กำลังถูกทำลายเพราะความหนาวเย็นเขาก็ได้แต่ร่ำไห้รู้สึกผิดที่ตนเองมีส่วนทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ความหายนะพลังธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟหรือธาตุอื่นๆก็ไม่สามารถจะต้านทานน้ำแข็งและความหนาวเย็นได้เลยทำให้พระเจ้าหยวนเฟยจำเป็นจะต้องพาลูกชายและชาวเมืองทั้งหมดอพยพเดินทางไปยังดินแดนแห่งใหม่เพื่อหนีตายจากภัยความหนาวเย็นแต่ในขณะที่การอพยพกำลังดำเนินอยู่นั้นเองล่ะครับชาวสวรรค์ก็ได้ส่งเทพจินหลงเทพแห่งสายฟ้าให้ลงมาทำลายหยูเอ๋อเพื่อหยุดยั้งความวิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นทั่วทั้งเมืองพันดาวถูกปกคลุมไปด้วยเมฆดำน่ากลัวก่อนที่สายฟ้าขนาดใหญ่จะฟาดลงมากลางสวนลับของพระราชาพลังมหาศาลจากสายฟ้าบดทำลายก้อนน้ำแข็งจำศีลของนางหยูเอ๋อจนแหลกละเอียด
ทำให้หยูเอ๋อเนี่ยตื่นจากการจำศีลแต่ว่าเธอเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับทุกคนหยูเอ๋อเข้าโจมตีเทพสายฟ้าทันทีเกิดเป็นการปะทะอันดุเดือดระหว่างพายุน้ำแข็งและสายฟ้าพระเจ้าหยวนเฟยที่เห็นถึงความปั่นป่วนบริเวณสวนลับเขาก็รู้ทันทีว่าหยูเอ๋อกำลังอยู่ในอันตรายเขาต้องการจะกลับไปหาหยูเอ๋อแต่การกลับไปรอบนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาอีกพระเจ้าหยวนเฟยจึงทำใจบอกลาลูกชายมอบหมายให้ขุนนางและทหารพาเจ้าชายและประชาชนอพยพไปยังดินแดนแห่งใหม่ให้สำเร็จต่อไปโดยที่ไม่มีเขาแม้ทุกคนจะไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่อาจจะขัดคำสั่งของพระราชาได้จะต้องเดินทางกันต่อไปโดยทิ้งพระเจ้าหยวนเฟยเอาไว้เมื่อแยกจากกันแล้วพระเจ้าหยวนเฟยก็กลับไปยังสวนลับเพื่อปกป้องหยูเอ๋อที่กำลังเสียสติและเมื่อมาถึงเขาก็ได้เห็นหยูเอ๋อที่กำลังปลดปล่อยพลังความเหน็บหนาวอย่างบ้าคลั่งและถูกโจมตีด้วยสายฟ้าเขาพยายามใช้พลังน้ำอันแข็งแกร่งสร้างม่านน้ำขึ้นมาเพื่อปกป้องคนรักจากสายฟ้าของเทพจินหลงแต่ม่านน้ำเนี่ยก็ไม่อาจจะต้านทานพลังสายฟ้าของเทพได้มันจึงถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วและก็ยังทำให้สายฟ้าที่รุนแรงเปลี่ยนทิศทางจากหยูเอ๋อหันกลับมาฟาดใส่ร่างของพระเจ้าหยวนเฟยแทนทำให้พระเจ้าหยวนเฟยสิ้นใจไปในทันทีและตอนนี้เองแหละครับหยูเอ๋อก็กลับมามีสติอีกครั้งเธอได้เห็นคนรักตายต่อหน้าต่อตาความโศกเศร้าเสียใจเนี่ยทำให้หยูเอ๋อเริ่มตระหนักได้แล้วว่าการฝืนคำสั่งสวรรค์ของเธอทำให้คนรักของเธอต้องตายจากไปและทำให้บ้านเมืองต้องถูกทำลายไปเพราะความเหน็บหนาวฝ่ายเทพจินหลงเองที่พลาดไปฆ่าหยวนเฟยเขาก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากภารกิจของเขาคือต้องมาทำลายหยูเอ๋อที่กำลังจะกลายเป็นปีศาจเพื่อป้องกันไม่ให้โลกมนุษย์ต้องประสบกับหายนะใหญ่แต่เมื่อเขาได้เห็นถึงการเสียสละของหยวนเฟยและความรักแท้ที่เขามีให้แก่หยูเอ๋อเทพจินหลงจึงหยุดการโจมตีแล้วเข้ามาขอโทษต่อหยูเอ๋อด้วยความเสียใจอย่างสุดซึ้งเขาตัดสินใจให้พรแก่ทั้งสองเพื่อให้ทั้งสองได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งโดยในอีก500 ปีข้างหน้านั้นดาวจักรพรรดิจะตกลงมายังโลกและความวุ่นวายจะเกิดขึ้นทั้งคู่จะได้เกิดมาพบกันและรักกันอีกครั้งในฐานะมนุษย์แต่เพื่อจะชดใช้กรรมที่ก่อไว้โชคชะตาจะนำพาให้หยวนเฟยจะต้องรับหน้าที่อันยิ่งใหญ่และเผชิญชะตากรรมอันเลวร้ายซะก่อนทั้งสองจึงจะได้ครองคู่กันและรักกันอย่างสงบสุขต่อไปเมื่อให้พรเสร็จแล้วเทพสายฟ้าก็บันดาลสายฟ้าให้ฟาดลงมายังนางหยูเอ๋อทำให้เธอสลายไปอย่างสงบเพื่อคืนความอบอุ่นให้กับเมืองพันดาวส่วนร่างกายและวิญญาณของพระเจ้าหยวนเฟยเทพจินหลงก็บันดาลให้เขากลายเป็นมรกตสีเขียวไปกำเนิดอยู่ในดินแดนแห่งใหม่ซึ่งเป็นแผ่นดินที่ชาวเมืองพันดาวกำลังอพยพไปตั้งเมืองใหม่ที่นั่นแล้วก็กลับสู่สวรรค์ดังเดิมซึ่งตอนนี้นะครับชาวเมืองพันดาวพร้อมด้วยทายาทของพระเจ้าหยวนเฟยก็ได้เดินทางไปยังดินแดนแห่งใหม่ทางทิศใต้ของเขาพันดาวพวกเขาพบว่าดินแดนแห่งใหม่นี้อุดมสมบูรณ์มากมีแม่น้ำไหลผ่านดินดีอากาศอบอุ่นและมีมรกตสีเขียวฝังอยู่ในดินพวกเขาจึงตั้งเมืองใหม่ที่นั่นและตั้งชื่อเมืองว่าเมืองมรกตด้วยความอุดมสมบูรณ์ของดินแดนและการปกครองที่ดีของลูกชายพระเจ้าหยวนเฟยที่ทั้งเก่งกาจและเมตตาก็ทำให้เมืองมรกตเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งเขาก็ยังคงคิดถึงพ่อและแม่ของตนอยู่เสมอนะครับเจ้าชายจึงดันด้นขึ้นไปยังเขาพันดาวสร้างศาลบูชาเทพมังกรวารีผู้มอบพลังให้แก่ธาตุน้ำเพื่อเป็นกุศลให้กับพ่อและแม่และนับแต่นั้นมาล่ะครับเขาพันดาวก็ถูกปกป้องจากเทพมังกรวารีมีม่านพลังคอยเป็นด่านปกป้องเมืองกลายเป็นเขตแดนอันตรายที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถจะผ่านขึ้นมาได้อีกเมืองมรกตนั้นนะครับสงบสุขอยู่ยาวนานหลายปีสืบทอดการปกครองจากรุ่นสู่รุ่นบ้านเมืองก็เจริญก้าวหน้าอย่างมากจนการเวลาผ่านไปยาวนานถึง500 ปีเมืองมรกตก็กลายเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อดินแดนโดยรอบมีการสร้างพันธมิตรและค้าขายกันอย่างคลึกคลื้นกระทั่งโชคชะตาได้ส่งดาวจักรพรรดิ
ให้มากำเนิดอยู่บนเขาพันดาวภูเขาสูงตระหง่านที่มีเมฆปกคลุมอยู่ตลอดทั้งปีและก็มีตำนานความเชื่อที่เล่าสืบต่อกันมายาวนานกว่า500ปีว่าผู้ใดที่ได้ครอบครองดาวจักรพรรดิผู้นั้นก็จะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่ที่สุดสามารถควบคุมธาตุทั้ง4และปกครองอาณาจักรอันหยางได้ทั้งหมดซึ่งเขาพันดาวนั้นนะครับตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองมรกตอันสงบสุขที่ตอนนี้ปกครองโดยพระนางซิงหลีจักรพรรดินีผู้ทรงพลังแห่งธาตุลมนางเป็นผู้ปกครองที่เมตตายุติธรรมและเป็นที่รักของประชาชนมีแม่ทัพเป็นสวามีนามว่าหวนเจียงผู้ทรงพลังธาตุดินอันแข็งแกร่งเป็นคู่ครองทั้งสองนำพาเมืองมรกตให้เจริญรุ่งเรืองมาหลายปีกระทั่งข่าวการปรากฏตัวของดาวจักรพรรดิแพร่สะพัดไปทั่วอาณาจักรเหล่าเจ้าเมืองต่างๆจึงพากันส่งกองทัพมาล้อมเมืองมรกตเพื่อหวังจะยึดครองเส้นทางขึ้นสู่เขาพันดาวพระนางซิงหลีเองก็ทรงเล็งเห็นว่าสงครามนั้นมีแต่จะนำมาซึ่งความเสียหายและความทุกข์ยากอันมหาศาลของผู้คนเธอจึงตัดสินใจส่งราชทูตออกไปเจรจากับเหล่าเจ้าเมืองทั้งหลายที่ต้องการจะชิงดาวจักรพรรดิโดยเสนอให้เมืองมรกตเนี่ยเป็นผู้ปกปักรักษาดาวจักรพรรดิโดยที่ไม่พยายามจะครอบครองมันเพราะถ้าหากดาวจักรพรรดิไปอยู่ในมือของผู้ที่ไร้คุณธรรมทุกอาณาจักรก็จะต้องพบกับความวุ่นวายอย่างแน่นอนซึ่งก็โชคดีครับที่เหล่าเจ้าเมืองอื่นๆเนี่ยต่างก็เห็นด้วยกับความคิดนี้เพราะพวกเขาก็ไม่อยากจะทำสงครามเหมือนกันทุกอาณาจักรจึงทำสัญญาร่วมกันโดยสาบานว่าจะไม่มีใครพยายามครอบครองดาวจักรพรรดิใครก็ตามที่พยายามจะขึ้นไปชิงมันเมืองมรกตมีหน้าที่จะต้องพิทักษ์มันเอาไว้และจะไม่แสวงหาผลประโยชน์ใดๆจากดาวจักรพรรดิเด็ดขาดเรื่องราวทุกอย่างจึงสงบลงไปได้โดยที่ไม่มีใครต้องเจ็บตัวแต่สันติภาพนั้นก็ดำรงอยู่ไม่นานหรอกครับทุกคนเมื่อพระเจ้าฉีหลงจักรพรรดิองค์ใหม่แห่งเมืองทับทิมได้ขึ้นครองราชย์พระเจ้าฉีหลงเนี่ยไม่เคยเห็นด้วยกับเหล่าจักรพรรดิองค์ก่อนๆเลยนะครับเพราะเขานั้นทะเยอทะยานและกระหายอำนาจมากพระเจ้าฉีหลงต้องการจะครอบครองดาวจักรพรรดิให้ได้เพื่อที่เขาจะได้ปกครองอาณาจักรอันหยางไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตามเขาเริ่มแผนการโดยการส่งหนอนเข้าไปแทรกซึมเข้ามาเป็นขุนนางเพื่อหาข่าวในเมืองมรกตซึ่งตอนนี้นะครับที่เมืองมรกตเนี่ยก็กำลังมีเรื่องให้ตื่นเต้นเพราะพระนางซิงหลีนั้นกำลังตั้งครรภ์และโหนหลวงก็ทำนายว่าพระโอรสที่กำลังจะประสูติออกมานั้นจะเป็นผู้ครอบครองดาวจักรพรรดิตามชะตาฟ้าลิขิตและเมื่อนอนบ่อนไส้ได้รู้เรื่องนี้เข้าพวกมันจึงส่งข่าวกลับไปหาพระเจ้าฉีหลงทำให้พระเจ้าฉีหลงเนี่ยโกรธหนักมากเพราะเขาจะไม่ยอมเด็ดขาดที่จะให้ดาวจักรพรรดิตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นพระเจ้าฉีหลงจึงจัดการวางแผนโจมตีเมืองมรกตขึ้นทันทีเขาพยายามปลุกระดมผู้คนในอาณาจักรให้เข้าร่วมกองทัพกระจายข่าวออกไปทั่วทุกดินแดนว่าทายาทแห่งเมืองมรกตเนี่ยจะได้ครอบครองดาวจักรพรรดิซึ่งก็มีผู้นำหลายอาณาจักรเลยนะครับที่หลงเชื่อและก็เข้าร่วมกองทัพเพลิงจากเมืองทับทิมเคลื่อนพลไปยังเมืองมรกตอย่างช้าๆพระนางซิงหลีเนี่ยทรงวิตกกังวลอย่างมากกับอันตรายที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหาลูกในท้องของเธอแม่ทัพหวนเจียงจึงพยายามหาทางออกโดยการเดินทางไปพบอาจารย์ฟู่อาจารย์ของเขาเพื่อขอความช่วยเหลือในการปกป้องทารกที่กำลังจะเกิดอาจารย์ฟู่ที่เป็นชายชราอายุเกือบ100 ปีแต่เปี่ยมไปด้วยพลังมหาศาลท่านเป็นอาจารย์ผู้มีจิตใจดีและเปี่ยมไปด้วยเมตตาเมื่อลูกศิษย์มาขอความช่วยเหลือเขาก็ตกลงที่จะช่วยในทันทีไม่กี่วันก่อนที่กองทัพของพระเจ้าฉีหลงจะมาถึงเมืองมรกตพระนางซิงหลีก็เกิดอาการปวดท้องอาจารย์ฟู่ก็รีบเดินทางมายังวังหลวงพร้อมกับเวทมนต์โบราณสำหรับการคลอดบุตรที่เรียกว่าโพธรวารีด้วยเวทมนต์นี้แหละครับพระนางซิงหลีจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยและพระโอรสน้อยก็จะถูกห่อหุ้มในลูกแก้วน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถปกป้องร่างกายจากอันตรายทั้งปวงได้ท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาอาจารย์ฟู่เริ่มพิธีกรรมด้วยการร่ายคาถาโบราณน้ำจากทุกที่ในวังหลวงค่อยๆลอยขึ้นมารวมตัวกันเป็นทรงกลมใสบริสุทธิ์เหนือร่างของพระนางซิงหลีและไม่นานนักภายในน้ำกลมใสนั้นก็ปรากฏร่างทารกน้อยลอยอยู่ข้างในพระนางซิงหลีพร้อมด้วยแม่ทัพเหวินเจียงได้เห็นหน้าของพระโอรสน้อยเป็นครั้งแรกทำให้ทั้งสองถึงกับต้องหลั่งน้ำตาแห่งความสุข
และพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อให้แก่เจ้าชายพระองค์น้อยว่าหลี่เฟยแต่ความสุขนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนักครับทุกคนเสียงกลองเตือนภัยก็ดังไปทั่วราชวังกลุ่มโจรลึกลับปรากฏตัวขึ้นในเมืองมรกตซึ่งพวกโจรกลุ่มนี้นะครับมีชื่อว่าแก๊งพยัคฆ์ดำกลุ่มโจรรับจ้างทำงานสกปรกให้กับเมืองทับทิมหยางเหมิงหัวหน้าโจรผู้โหดเหี้ยมและลูกน้องอีก10 คนบุกทะลุทะลวงเข้ามายังห้องประสูติพวกมันหมายจะชิงตัวเจ้าชายน้อยที่เพิ่งคลอดอาจารย์ฟู่ผู้ว่องไวจึงรีบส่งลูกแก้วห่อหุ้มเด็กชายให้แก่บิดามารดาได้กล่าวอำลาลูกอย่างรวดเร็วแก๊งพยัคฆ์ดำที่เห็นโอรสน้อยถือกำเนิดแล้วพวกมันก็พยายามเข้าไปแย่งตัวมาแต่อาจารย์ฟู่ผู้เก่งกาจก็ได้กวัดแกว่งไม้เท้าสร้างสายน้ำอันแข็งแกร่งพัดกระโชกเอาร่างของกลุ่มโจรจนกระเด็นออกไปพวกโจรที่เหลือเนี่ยก็พยายามจะโจมตีอาจารย์ฟู่จากด้านหลังแม่ทัพเหวินเจียงจึงรีบสร้างกำแพงดินมาขวางเอาไว้พระนางซิงหลีเองก็รีบเข้ามาช่วยร่ายคาถาเป็นทางเดินลมให้กับอาจารย์ฟู่ได้หอบอุ้มทารกน้อยออกไปจากหน้าต่างลอยหายไปในความมืดทิ้งให้พระนางซิงหลีและแม่ทัพเหวินเจียงเผชิญหน้ากับหยางเหมิงและลูกสมุนที่เหลือต่อไปพวกเขาเนี่ยพยายามต่อสู้กับแก๊งพยัคฆ์ดำอย่างเต็มที่และก็ขับไล่มันกลับไปได้สำเร็จแต่ทั้งสองก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ใหญ่กว่าครับเมื่อกองทัพของพระเจ้าฉีหลงได้ใช้พลังไฟอันร้อนระอุทำลายประตูเมืองและกำแพงเมืองชั้นนอกเข้ามาได้แล้วเมื่อแม่ทัพเหวินเจียงประเมินสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนเขาก็รู้ว่าทหารของเมืองมรกตนั้นไม่มีทางจะต้านทานกองทัพของพระเจ้าฉีหลงได้แน่นอนเพื่อจะปกป้องคนรักและบ้านเมืองและถ่วงเวลาจนกว่าที่หลี่เฟยจะเติบโตและกลับมาที่บ้านเกิดแม่ทัพจำเป็นจะต้องสละชีวิตของตนเองเพื่อใช้เวทมนต์ลึกลับที่มีเพียงผู้ควบคุมดินขั้นสูงเท่านั้นที่ทำได้เขาวิ่งออกไปยังกำแพงเมืองต่อหน้ากองทัพของศัตรูคุกเข่าและวางฝ่ามือลงที่พื้นดินผนึกร่างกายของเขาให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับแผ่นดินแล้วสร้างกำแพงมหาภพกำแพงดินมหึมาสูงเสียดฟ้าล้อมรอบเมืองชั้นในเอาไว้พระเจ้าฉีหลงเนี่ยตกตะลึงมากเลยนะครับที่แม่ทัพเหวินเจียงกล้าสละชีวิตของตนเองเพื่อที่จะใช้เวทมนต์นี้และไม่ว่าจะใช้เปลวไฟหรือพลังจากธาตุอื่นๆโจมตีกำแพงดินมหาภพนี้ก็ไม่สะเทือนเลยแม้แต่น้อยพระนางซิงหลีเองก็ได้แต่ยืนนิ่งมองดูร่างของพระสวามีค่อยๆกลายเป็นกำแพงดินน้ำตาของเธอไหลอาบ2 แก้มแต่เธอก็ไม่อาจจะเศร้าเสียใจได้นานกว่านี้ด้วยหน้าที่จักรพรรดินีแห่งเมืองมรกตพระนางซิงหลีจึงต้องรีบปาดน้ำตาเพื่อดูแลไพร่พลที่บาดเจ็บล้มตายและก็เร่งจัดเตรียมกองทัพเพื่อจะต่อสู้กับกองทัพของเมืองทับทิมที่กำลังจะบุกทำลายกำแพงมหาภพเข้ามาได้ในอนาคตอันใกล้นี้เองล่ะครับนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของมหาสงครามเวทมนต์อันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับเจ้าชายน้อยผู้มีสายเลือดแห่งธาตุลมและธาตุดินจะเติบโตและกลับมาช่วยบ้านเมืองได้หรือไม่เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันเสาร์หน้านะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย